วันนี้เราก็อยู่กับช anel มาร์คเซอร์กิตนะครับวันนี้เราจะมาจัดอันดับปืนในเกมฟรีไฟร์กันนะครับโอเคครับปืนพกนะครับผมให้อันดับที่5เป็น UMP นะครับโอ้ยหาไม่เจอนะโอเคครับนี่ครับ UMP นะฮะเป็นปืนที่ผมคิดว่าเป็นปืนพกที่เบาที่สุดแล้วแต่ข้อดีก็ผมก็คิดว่ามันก็แค่ความแม่นยำโอเคครับต่อไปลำดับที่4เลยครับคือ G18 นะฮะผมชอบตรงที่ว่ามันยิงไวครับแล้วก็ความแม่นยำแต่อันนี้คลิปนี้เราจัดตามความแรงนะครับอันดับที่3ครับ Eagle นะครับความแรง 3.5 ดาวครับปืนนี้ผมว่ามันก็แม่นยำดีครับก็แรงอยู่ต่อไปก็ M50 ในนี้ไม่มีนะครับในนี้ไม่มีภาพนะ M50 ผมจัดให้เพราะมันเป็นปืนใหม่ครับใส่สะโพกแล้วก็ยิงแรงมากเข้าดอกแล้วตั้ง 4-5 เลยนะฮะต่อไปอันดับที่1ของปืนพกคือผมจัดนี้ปืนพกผมหมายถึงไอ้นี่นะเป็นแบบใส่ช่องปืนพกนะ M183 ครับถ้าศัตรูไม่มีก่อนนี่ยิงเข้าดอกอ่ะโอ้โห25เลยนะฮะ25นี่กระจายดอกกระสุน25เลยนะกระสุนนี่กระจายเป็นดาเมจนั่นทีละ25เลยครับโคตรแรงนะครับต่อไปครับปืนกลเบานะฮะโอเคอันดับที่3คือ MP5 นะครับข้อดีของมันคืออยู่ระยะใกล้ครับความแรงถ้าใช้งานจริงมันก็จะเบากว่าพวก MP40 แล้วก็ UMP อันดับที่2 MP40 ก็ดีคือเร็วมากนะฮะแต่ข้อเสียของมันก็คือกินกระสุนมากเลยนะฮะต่อไปครับ UMP นี่ครับแรงครับแรงที่สุดแล้วนะในปืนกลเบานะผมก็แล้วมันก็ไวอาจจะฟาดไปอาจจะสู้อันอื่นไม่ได้แต่ดาเมจฮะยังไม่ฟาดนะฟาดโอเคครับแต่ฟาร์มแรงมันก็แรงที่สุดเลยนะฮะต่อไปครับลูกซองนะฮะลูกซองผมก็มีแค่อันเดียวผมก็ให้นะถ้างั้นผมก็เอามาเพิ่มแล้วกันนะ M10 M10 นะฮะ M1014 นะฮะนี่ครับและมันแรงมากครับมันใช้ระยะใกล้แล้วมันก็แม่นยำที่สุดเลยนะฮะที่ปืนที่ผมเคยใช้มาต่อไปอันดับ2ก็มันมีแค่2ก็คือ M1873 ผมก็จัดในปืนพกเพราะมันใส่ในช่องปืนพกอะครับต่อไปครับต่อไปก็ปืนกลหนักนะฮะผมให้อันดับที่6เป็นนี่ครับ M249 ข้อเสียของมันคือมันใส่พวกที่เก็บเสียงไม่ได้มันใส่ได้แค่สะโพกนะฮะแล้วก็ดาเมจมันระยะมันก็ยิงได้ไกลครับแต่ความแม่นยำไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะนี่ครับต่อไป MCA1 นะครับ MCA1 นะฮะความแรง 3.5 นะฮะถามก็แรงนะฮะผมว่าก็เกินนี้มันหาง่ายครับมันก็แรงนะครับยิงปืนที่ดีเหมือนกันนะฮะต่อไปก็สกาครับดาวเท่ากันกับ MCA1 ครับแต่ฟังใช้งานจริงผมคิดว่าสกาแรงฝ่านะฮะต่อไปอันดับ3 AK ครับ
ปืนนี้แรงระดับ4 ดาวครับยิงเข้าทีนัดละ37เลยนะที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเห็นนะฮะก็แรงครับแต่ข้อเสียคือถ้ายิงระยะไกลมันจะแบบยิงไม่ค่อยโดนนะฮะมันแรงดีดนะฮะแรงดีดเยอะเกินไปนะครับต่อไปอันดับที่นี่อันนี้ครับกอซ่าครับมันก็ยิงแรงมากครับแต่ข้อเสียคือมันยิงแล้วมันไม่แม่นมากนะครับแต่มันความแม่นมันก็ยังดีฝั่งพวก M249 ครับหรือพวกคนส่วนใหญ่ก็เขาจะเรียกว่าปืน100 นัดนะครับต่อไปครับไรเฟิลนะครับโอเคครับผมให้อันดับที่4ครับเป็นโอเค VSS ครับมันยิงได้ดีมากเลยครับแต่ครับมันก็เก็บเสียงด้วยครับนี่แหละคือข้อดีแต่ความแรงมันก็ไม่ค่อยแรงมากครับก็พอได้ครับยิงเข้าระดอกอย่างละ23-25เลยนะฮะแต่เราจะอันนี้ครับเราจะตามอันดับความแรงครับต่อไปก็ SKS นะฮะ SKS เดี๋ยวเมื่อกี้เรา M14 ไปเปล่าขอโทษฮะขออภัยฮะ M14 ผมจะจัดในไรเฟิลด้วยละกันนะฮะอันดับ3ครับ M14 มันยิงไม่รัวครับผมก็เลยไม่จัดในปืนกลนะฮะมันก็แรงนะฮะแรงมากครับแรงกว่าพวกฟีมันยิงเข้าดอกละ35-37ครับยิงเข้า45เลยฮะต่อไปครับอันดับ4อันดับอะไรวะอันดับ3นะฮะโอเคครับอันดับ3 SKS นะฮะนี่ปืนนี้ใช้แล้วได้ที่1บ่อยครับมีสโคปติดตัวมาให้ด้วยครับแรงเหมือนกันนะครับดาเมจก็แรงครับยิงเข้าตัวดอกละ67เลยนะฮะติดคุกไงจำไม่ได้เลยไปวิ่งราวในบิ๊กซีอ่ะแต่ยิงมันไม่ได้ไหวมากนะฮะก็พอได้นะฮะโดนผู้หญิงลอกต่อไปครับลำดับที่2คือค่าใส่คอวิ่งเลยค่าก็ 8K นะครับเคครับความแรงมันแรงมากนะฮะยิงเข้าตัว77นะฮะมันยิงเน้นเป็นประเภทเข้าหัวนะฮะต่อไปลำดับสุดท้าย AWM ที่1ครับแรงที่สุดยิงเข้าหัวมากสุด1,200นะฮะโคตรแรงเลยนะฮะแต่ผมไม่เชื่อมันต้องให้ศัตรูอยู่นิ่งๆนะฮะแล้วยิงมันก็ยิงช้าด้วยครับเนี่ยคือข้อเสียของปืน AWM และราคาครับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ